บนโซเชียลแชร์แนะวิธีการหุงข้าวที่สามารถลดน้ำตาลได้ 70% เพียงเติมน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนชา หุงแล้วแช่เย็นไว้ 12 ชั่วโมงก่อนกินชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท จึงสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลและกรรมการบริหารสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยครับหุงข้าวใส่น้ำมันมะพร้าวช่วยลดน้ำตาลได้ 70% จริงเหรอครับถ้าคำพูดว่าหุงข้าวแล้วทำให้ลดน้ำตาลได้ถึง 70% คิดว่ายังไม่มีข้อมูลหลักฐานยืนยันชัดเจนเพราะว่างานวิจัยในต่างประเทศที่คนไทยเอามาแชร์กันนั้นยังไม่ได้ทำการศึกษาในคนเป็นการทำการวิจัยในหลอดทดลองและคำว่าลดน้ำตาลอาจจะทำให้เข้าใจผิดปกติข้าวเนี่ยมักจะไม่ได้มีน้ำตาลแต่คนอาจจะไปโยงว่าหลังจากที่เรารับประทานข้าวเข้าไปร่างกายเราจะต้องมีการย่อยเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดที่ร่างกายจะเอาไปใช้ต่อได้ก็คือน้ำตาลซึ่งถ้าย่อยน้อยลงก็จะทำให้ได้น้ำตาลที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยลดน้อยลงตามบทความที่แชร์นั้นอ้างอิงการทดลองของต่างประเทศพูดถึงว่ามีปริมาณของแป้งที่ทนต่อการย่อยเพิ่มขึ้นประมาณ50-60%ซึ่งก็เกิดขึ้นได้จากการหุงที่มีความแตกต่างกันรวมกับกระบวนการของการที่ไปแช่ตู้เย็นแต่ว่าไม่ได้มีการบ่งถึงการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลและจากการศึกษาที่ผ่านมาของเราไม่น่าจะส่งผลต่อการที่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงได้ถึง70%เพื่อให้เห็นภาพชัดอาจารย์ได้ทำการทดลองหุงข้าว2ชนิดตามสูตรใช้น้ำมันชนิดต่างๆกันตั้งแต่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวทั่วๆไปน้ำมันปาล์มน้ำมันรำข้าวแล้วน้ำมันถั่วเหลืองการหุงข้าวโดยการใส่น้ำมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของโมเลกุลของข้าวได้ก็จะเห็นว่าลักษณะภายนอกไม่ได้มีความแตกต่างกันอาจจะมีความหอมที่แตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำมันแล้วนำทั้งหมดไปแช่เย็น1 คืนมีการศึกษาในอดีตที่พบมานานแล้วนะคะว่าการที่เอาข้าวไปแช่ตู้เย็นจะเกิดกระบวนการรีโทเกรเดชันกลายเป็นแป้งที่ร่างกายเนี่ยย่อยได้ยากหรือย่อยได้ช้าก็เลยมีผลต่อการทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นช้าหรือขึ้นน้อยกว่าแต่ก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญคือพอตอนจะกินจริงๆต้องอุ่นให้นิ่มพออุ่นแล้วเจ้าข้าวใส่น้ำมันมะพร้าวนี่ก็กลิ่นหอมแบบข้าวเหนียวมูนเลยครับการเอามาอุ่นก็จะทำให้กระบวนการที่มีน้ำออกไปนั้นกลับคืนเข้ามาปริมาณของแป้งที่ทนต่อการย่อยก็จะลดลงแต่อาจารย์ได้เล่าเพิ่มเติมถึงการศึกษาวิจัยในคนที่อาจารย์เคยทำด้วยตนเองครับในการศึกษาที่เคยทำพบว่าการที่เราหุงและนำไปแช่ตู้เย็นจะทำให้แป้งที่ทนต่อการย่อยเพิ่มขึ้นประมาณ20%เมื่อเราเอามาทำการศึกษาในคนพบว่าอาจจะมีผลต่อการลดน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพียงแค่2%ถึง3%เท่านั้นยังไม่เคยมีการศึกษาที่เราพบว่าจะเพิ่มขึ้นได้มากขนาดเป็น20%หรือ70%เลยแล้วตกลงผู้ป่วยเบาหวานควรจะทานข้าวแบบไหนครับคนเบาหวานไม่ได้มีความจำเป็นต้องไปหาแป้งที่ทนต่อการย่อยมากินส่วนที่มีความสำคัญที่สุดยังคงต้องกำหนดปริมาณของข้าวแป้งที่มีความเหมาะสมต่อการกินในแต่ละมื้อดังนั้นถ้าหากว่าจะมีกระบวนการหุงข้าวหรือที่อาจจะไปแช่ตู้เย็นและทำให้แป้งที่ทนต่อการย่อยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสามารถทำได้ถ้าต้องการจะทำแต่ยังต้องควบคุมปริมาณข้าวหรือตัวแป้งที่กินไม่ให้มากขึ้นซึ่งโดยทั่วไปโดยธรรมชาติข้าวที่เมื่อหุงเสร็จแล้วจะมีลักษณะค่อนข้างร่วนแข็งก็จะมีปริมาณแป้งที่ทนต่อการย่อยเนี่ยที่สูงกว่าที่หุงและนิ่มอยู่แล้วดังนั้นสรุปแล้วสูตรหุงข้าวใส่น้ำมันมะพร้าวเพื่อลดน้ำตาลนี่เป็นยังไงครับเรื่องนี้มีข้อมูลที่เกินกว่าความเป็นจริงและก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์อย่างชัดเจนจะทำให้เกิดความสับสนจึงเห็นว่าไม่ควรจะแชร์ต่อการทดลองค้นคว้าเป็นเรื่องที่ดีแต่จะต้องมีการตีความปรับใช้อย่างเหมาะสมด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ตรวจให้แน่ถ้าไม่ใช่เราจะยุ่งนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์